ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้อยู่กับรายการโคคาโคล่าทีวีนะครับวันนี้เราเจอปัญหาใหญ่มากครับพายุเข้าครับโอ้โหไม่เคยเห็นพายุใหญ่ขนาดนี้มาก่อนแล้วครับดูนะครับตอนนี้ขนาดนี้บ่ายสองครับบ่ายสองฝนตกครับวันนี้พายุที่อุดรหนักมากครับก็เตือนพวกเธอขับบ้านนะครับสำหรับใครที่ขับรถอยู่ห้ามขับเร็วนะครับถนนมันเลื่อนนะครับตอนกลางคืนด้วยแน่นอนว่าก็นี่เราซูมให้ดูเลยครับนี่ครับผมนี่มากครับหนักมากไม่ดูแล้วจะขาดมืดมากเฮ้ยต้องถึงไหมต้องชนแล้วสำหรับใครที่ขับรถอยู่แล้วมีฝนตกหนักอย่าขี่เร็วแล้วควรที่จะเปิดไฟเลยครับเพราะว่ามันอาจจะมีหมอกหน่อยก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ